ครับวันนี้เอาลมที่สวนมาฝากครับผมโอ้โหแรงขนาดโอ้ต้นกล้วยต้นมะม่วงวันนี้ครับวันที่31 ธันวาคม 63ดูลมที่สวยครับโอ้ดูลมที่สวนอ้าวเพื่อนๆครับพี่ๆน้องๆมาดูลมที่สวนลมแรงมากเลยออกมาดูรอบครับโอ้ไม่จะปิวไหมนี่ท้องฟ้าสดใสมากครับลมก็แรงมากปีนี้โอ้โหไฟแทบจะโค่นแตกหมดเลยกะเพราบ้านใบเล็กหอมมากครับผมลมแรงไม่แรงที่ดูกอไผ่ครับโอ้โหดูกอไผ่ยังยวบเลย